สวัสดีค่ะวันนี้ครัวแม่นายนะคะจะชวนทุกคนมาทำขนมปังเนยสดอัลมอนด์ค่ะสูตรนี้ทำง่ายเนื้อฟูนุ่มค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันค่ะเริ่มต้นนะคะเราใช้แป้งขนมปัง300กรัมค่ะตามด้วยนมอุ่นนะคะ160มิลลิลิตรค่ะเนยสดนะคะในคลิปใช้รสจืดค่ะ60กรัมใครจะใช้เป็นรสเค็มก็ได้ค่ะน้ำตาลทราย50กรัมค่ะไข่ไก่1ฟองค่ะเกลือ1ช้อนชาค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการทำขนมปังนะคะนั่นก็คือยีสต์ค่ะยีสต์เป็นส่วนผสมสำคัญนะคะที่ช่วยทำให้ขนมปังของเราเนี่ยขึ้นฟูแล้วก็นุ่มวันนี้นะคะเราใช้ยีสต์ของแบรนด์ Angel ค่ะซึ่งเป็นยีสต์ที่มีคุณภาพสูงและได้มาตรฐานนะคะ และนอกจากยีสต์แล้วนะคะวันนี้ทางแบรนด์ Angel ได้ส่งผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาให้ครัวแม่นายทดลองใช้ค่ะนั่นก็คือสารเสริมเพิ่มความนุ่มฟูของขนมปังค่ะสารเสริมตัวนี้นะคะจะช่วยในการคงความนุ่มของขนมปังให้นานขึ้นเหมาะกับการทำขายหรือว่าการเก็บขนมปังไว้ทานข้ามวันนะคะซึ่งยังคงความนุ่มอยู่ค่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันค่ะ สำหรับปริมาณการใช้นะคะวันนี้เราใช้สารเสริมเพิ่มความนุ่มเพียงแค่1กรัมค่ะเริ่มต้นนะคะเรานำนมสดอุ่นและน้ำตาลทรายมาผสมให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นเราใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะตีให้ไข่ไก่แตกนะคะแล้วโรยด้วยยีสต์ค่ะหลังจากนั้นนะคะคนให้เข้ากันค่ะแล้วพักในส่วนของเหลวนี้ไว้นะคะ สำหรับของแห้งนะคะเราผสมแป้งขนมปังเกลือและสารเสริมเพิ่มความนุ่มค่ะแล้วคนให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นเรานำแป้งนะคะที่ผสมไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงในชามผสมค่ะคนให้เข้ากันอีกสักรอบนึงแล้วทำหลุมตรงกลางค่ะใส่ของเหลวลงไปค่ะที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้จะสังเกตว่ายีสต์เขาเริ่มทำงานแล้วนะคะก็จะสังเกตว่าเขาจะขึ้นฟองแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะพยายามปาดน้ำตาลลงไปด้วยนะคะคนตะล่อมให้ส่วนผสมเขาเข้ากันค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะจนไม่สามารถใช้พายซิลิโคนคนได้แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นมือนวดค่ะอันนี้เราก็ใช้มือนวดนะคะนวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะเมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะคะเราใส่เนยลงไปค่ะสำหรับเนยที่ใช้นะคะอันนี้เรานำมาตั้งที่อุณหภูมิห้องก่อนให้เขานิ่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็นวดจนโดเนียนเลยค่ะใช้เวลาในการนวด5-10นาทีนะคะนวดจนเนียนแบบนี้เลยค่ะเมื่อเนียนดีแล้วนะคะเรานำพลาสติกแรปนะคะหรือว่าเป็นผ้าก็ได้ค่ะคลุมแล้วพักไว้50นาทีค่ะเมื่อครบ50นาทีแล้วนะคะโดก็จะขึ้นฟูเป็น2-3เท่าแบบนี้เลยค่ะเรากดเพื่อไล่อากาศออกแล้วก็ไล่กลิ่นยีสต์ออกด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลึงเป็นก้อนกลมตามภาพเลยค่ะเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งเป็นชิ้นกันค่ะเราจะตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ50กรัมค่ะขนาด50กรัมนะคะเราก็ตัดไซส์50กรัมแบบนี้ทั้งหมด9ชิ้นค่ะหลังจากนั้นเราก็นำมาคลึงกลมนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่คลึงบนพื้นโต๊ะสามารถคลึงบนมือได้นะคะทำตามภาพเลยค่ะก็จะได้โดเนียนๆแบบนี้เลยคลึงเป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ ใครที่ชอบขนมปังมีไส้นะคะสามารถใส่ไส้ได้เลยตามชอบนะใส่เป็นไส้ถั่วแดงถั่วเหลืองนะคะใส่เป็นไส้ไก่ก็ได้ค่ะอันนี้ตามความชอบเลยค่ะก็คลึงให้โดเนียนนะคะพยายามอย่าให้มีรอยแตกนะไม่เช่นนั้นเวลาที่เราอบเนี่ยตัวขนมปังของเราเนี่ยก็จะแตกออกมาด้วยนะคะก็คลึงให้เนียนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอามาวางในถาดค่ะถาดถ้าเกิดว่าเราไม่รองด้วยกระดาษไขนะคะเราก็ทาด้วยเนยขาวก็ได้ค่ะเราก็วางทั้งหมด9ชิ้นนะคะ
วางเรียงกันแบบนี้เลยค่ะเหมือนเราทำขนมปังแพรเลย หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะคลุมผ้านะคะหรือว่าคลุมพลาสติกแบบนี้เราพักไว้พรูฟอีกครั้ง15นาทีค่ะเมื่อครบ15นาทีแล้วก็จะเห็นว่าโดเขาขึ้นฟูขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วนะคะหลังจากนั้นเราโรยด้วยน้ำตาลทรายค่ะอันนี้โรยได้ตามชอบเลยค่ะใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะค่ะแล้วก็โรยให้ทั่วโดเลยค่ะเมื่อโรยเสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดด้านบนสักนิดนึงค่ะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาเนยมาวางนะคะค่ะเราก็นำเนยมาวางนะคะตรงที่เราตัดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะเนยตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะอันนี้จะเป็นเนยซึ่งยังเย็นอยู่นะคะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยหยิบเป็นชิ้นๆนะคะมาวางได้ง่ายนะค่ะหลังจากนั้นเราโรยด้วยอัลมอนด์สไลซ์ค่ะอันนี้โรยได้เยอะๆตามชอบเลยนะคะใครที่ชอบลูกเกดเนี่ยสามารถนำลูกเกดไปแช่น้ำร้อนสักครู่หนึ่งให้ลูกเกดนิ่มนะแล้วก็นำมาโรยหน้าเพิ่มไปก็ได้ค่ะค่ะหลังจากนั้นเราเนยที่เหลือนะคะเราก็นำมาใส่เยอะๆเลยค่ะเนื่องจากว่าวันนี้เราทำขนมปังเนยสดเนาะยิ่งใส่เนยเยอะเนี่ยเนื้อขนมปังก็จะยิ่งฉ่ำค่ะหลังจากนั้นนำเข้าเตาอบ160องศาเซลเซียสประมาณ20นาทีเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาตามภาพเลยค่ะเดี๋ยวเรามากดดูกันค่ะค่ะจะสังเกตว่าขนมปังเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะก็จากการที่ทดลองใช้ทั้งยีสต์นะคะแล้วก็สารเสริมเพิ่มความนุ่มของตัวแบรนด์ Angel เนาะก็นุ่มมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามากดดูกันค่ะเนี่ยค่ะกดลงไปแล้วเขาจะนุ่มแบบนี้เลยค่ะถ้าขนมปังนุ่มนะคะกดลงไปจะสังเกตว่าเขาไม่ค่อยเด้งขึ้นมาตามนิ้วเนาะค่ะเนี่ยค่ะฉีกออกมาก็ยังเป็นเส้นใยสวยงามอยู่นะคะเราก็นุ่มนานด้วยจากที่ทดลองหลังจากที่เราอบเสร็จนะคะขนมปังอุ่นๆเนี่ยลองใส่กล่องนะใส่กล่องแล้วก็เอาไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติค่ะประมาณ2วันเปิดออกมาขนมปังก็ยังนุ่มอยู่นะคะค่ะเนื้อขนมปังก็มีเส้นใยแบบนี้เลยค่ะนุ่มมากๆค่ะ ค่ะเพื่อให้ขนมปังของคุณนะคะนุ่มฟูและอร่อยอย่าลืมเลือกใช้ยีสต์ของ Angel นะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่แล้วก็ร้านค้าออนไลน์ทั่วไปค่ะมีทั้งแบบห่อแล้วก็แบบกล่องนะคะแบบกล่องด้านในเนี่ยจะบรรจุซองทั้งหมด5ซองค่ะสะดวกและก็ง่ายต่อการใช้งานค่ะ สำหรับสารเสริมเพิ่มความนุ่มของขนมปังนะคะทางแบรนด์กำลังจะนำเข้ามาจัดจำหน่ายในไทยค่ะส่วนวันที่จัดจำหน่ายรวมถึงช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยทางเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะค่ะก็สำหรับเมนูวันนี้นะคะขนมปังเนยสดอัลมอนด์หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะคะหากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทั้งทางช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook เพจครัวแม่นายช่องทาง TikTok แล้วก็ IG ครัวแม่นายนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ